วัสดีนะคะทุกท่านวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงเรื่องการแปลแบบล่ามพูดพร้อมนะคะแต่ก่อนอื่นขออธิบายก่อนค่ะว่าล่ามพูดพร้อมเนี่ยหมายถึงทั้งล่ามแล้วก็ทั้งผู้พูดเนี่ยพูดไปพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะคะโดยล่ามจะพูดคำแปลไล่หลังผู้พูดไปในเวลาไม่นานหรอกค่ะประมาณสัก2-3วินาทีหรืออาจจะมากกว่านั้นนะคะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ค่ะคราวนี้ในการแปลแบบล่ามพูดพร้อมเนี่ยเนื่องจากว่าล่ามต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันทั้งฟังสิ่งที่ผู้พูดนะคะแล้วก็คิดถึงความหมายของสิ่งที่เขาพูดแล้วเขาพูดมาแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องพูดคำแปลของความหมายที่ตัวเองนั้นเนี่ยได้ตีความเสร็จเรียบร้อยแล้วออกไปเราก็อาจจะพูดได้ว่าการแปลแบบล่ามพูดพร้อมเนี่ยมันเป็นการทำ multitasking อย่างหนึ่งแล้วการทำ multitasking เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเราจะต้องใช้สมาธิเยอะในการที่เราจะมีใจจดจ่ออยู่กับการทำทุกอย่างไปพร้อมกันในเวลาเดียวกันให้ทุกท่านคิดถึงวงกลมหรือว่าวงจรหลายๆวงนะคะที่มันหมุนไปเรื่อยๆพร้อมกันอย่างต่อเนื่องมันก็การแปลแบบล่ามพูดพร้อมเนี่ยนะคะก็จะเป็นอะไรที่เป็นลักษณะแบบนั้นคราวนี้เมื่อมันต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันเนี่ยนะคะมันจึงทำให้เกิดภาระทางปัญญาหรือ cognitive load สูงนะคะแล้ว cognitive load สูงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้ดีเนี่ยมันก็อาจจะเกิดปัญหาในการแปลก็เลยมีผู้คิดเป็นโมเดลขึ้นมานะคะคือDaniel Gill เนี่ยนะคะก็ได้คิดแบบจำลองขึ้นมาเพื่อที่จะอธิบายการทำงานสิ่งที่เกิดขึ้นในสมองของล่ามในขณะที่เขาแปลแบบพูดพร้อมนะคะเรามาดูแผนภูมิอันนี้ด้วยกันเลยถ้าเกิดว่าท่านดูทรงกระบอกที่เห็นทางซ้ายมือของจอเนี่ยนะคะทางซ้ายมือของท่านเนี่ยสมมุติว่าอันนี้แหละเป็นทรัพยากรทางสมองทั้งหมดที่เรามีอยู่มันมีอยู่แค่นี้ณเวลานั้นมันไม่สามารถที่จะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ได้ณเวลานั้นนะคะแต่ว่าในเวลาที่เราต้องแปลแบบล่ามพูดพร้อมเนี่ยตามแบบจำลองนี้นะคะเราจะต้องทำ4อย่างด้วยกัน4อย่างนั้นอย่างแรกก็คือการฟังแล้วก็การตีความซึ่งก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลที่เราฟังมาเนี่ยนะคะเพื่อที่จะเข้าถึงความหมายของมันให้ได้อย่างที่สองนะคะที่จะต้องทำหลังจากที่ตีความได้แล้วเราได้ความหมายแล้วเราก็จะต้องจำความหมายอันนั้นเอาไว้ในช่วงเวลาสั้นๆก่อนที่จะถึงเวลาที่จะพูดความหมายนั้นออกไปพอมาถึงขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการนำเอาความหมายนั้นมา formulate เป็นภาษาปลายทางมาคิดว่าเราจะใช้คำอะไรเพื่อที่จะพูดความหมายนี้จะใช้โครงสร้างประโยคแบบไหนจะพูดออกไปด้วยลักษณะอาการแบบไหนนะคะในภาษาปลายทางเสร็จแล้วเราก็พูดออกไปในภาษาปลายทางนอกจากทำ3อย่างนี้ในเวลาเดียวกันนะคะคือฟังแล้วก็จำสิ่งที่ฟังเสร็จแล้วก็ตีความเสร็จแล้วก็จำสิ่งที่เราฟังเอาไว้แล้วก็พูดออกมาเป็นภาษาปลายทางเนี่ยมันยังต้องมีเนื้อสมองก็เรียกได้เนี่ยนะคะเหลืออีกนิดหน่อยเพื่อที่จะใช้สำหรับการประสานการทำงานของทั้ง3ส่วนนี้เนี่ยนะคะให้มันเข้ากันให้มันสอดรับกันไม่อย่างนั้นแล้วมันจะทำงานกันไปคนละทิศคนละทางแล้วสิ่งที่ทำเนี่ยก็อาจจะไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ
ขออธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเวลาที่เราแปลแบบล่ามพูดพร้อมอย่างที่เราดูตัว effort model เมื่อกี้นี้เนี่ยนะคะเราก็ต้องฟังต้นฉบับใช่ไหมคะอยากจะเปรียบเทียบนะคะการฟังต้นฉบับเนี่ยเป็นวงกลมที่1ก็แล้วกันค่ะคราวนี้เมื่อเราฟังต้นฉบับเสร็จแล้วนะคะหมายถึงเราฟังแล้วเรา identify คำที่เขาใช้เรา identify โครงสร้างประโยคอะไรต่างๆนานาเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องมาคิดว่าต้นฉบับนั้นเนี่ยมีความหมายว่าอะไรอยากจะเปรียบเทียบวงจรของการคิดนะคะเป็นวงจรสีเขียวค่ะวงจรของการฟังนะคะอยากจะเปรียบเทียบว่าเป็นวงจรสีน้ำเงินนะคะเสร็จแล้วเมื่อเราคิดคือตีความรู้เรื่องและได้ความหมายและคิดออกแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องพูดคำแปลอันนั้นออกไปนะคะซึ่งก็อยากจะเปรียบเทียบวงจรของการพูดคำแปลอันนั้นออกไปเนี่ยนะคะเป็นวงจรสีน้ำตาลอย่างที่ท่านเห็นบนจอนี้ในการพูดนั้นก็หมายถึงว่าเรานำเอาความคิดนามธรรมหรือความหมายที่เราได้จากวงจรสีเขียวนะคะมาใส่อยู่ในรูปแบบของภาษาเช่นเราเลือกคำที่จะใช้เราเลือกโครงสร้างประโยคที่จะใช้อย่างที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นะคะเสร็จแล้วเราก็พูดออกไปค่ะสำหรับ3สิ่งที่ท่านเห็นบนจอเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อเนื่องค่ะทุกวงจรนั้นหมุนไปพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันอันนี้จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับข้อความ1ข้อความนะคะข้อความ1ข้อความนั้นเราฟังเป็นวงจรสีน้ำเงินค่ะเสร็จแล้วหลังจากนั้นไม่นานเราก็นำมาคิดใช่ไหมคะเป็นวงจรสีเขียวเสร็จแล้วเราก็นำมาพูดออกไปเป็นวงจรสีน้ำตาลนะคะแต่ว่าอยากจะบอกว่าในขณะที่เรากำลังคิดว่าไอสิ่งที่เราฟังมาเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยมันคืออะไรผู้พูดเขาไม่ได้หยุดพูดนะคะเขาก็ยังพูดอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะดังนั้นในขณะที่เรากำลังคิดถึงความหมายของข้อความแรกนะคะผู้พูดเขาก็พูดข้อความที่สองใส่เข้ามาแล้วมันก็เลยมีวงจรของการฟังซึ่งเป็นวงจรสีน้ำเงินนะคะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งวงจรและในระหว่างที่เรากำลังคิดว่าเมื่อกี้นี้นะเขาพูดว่าอะไรใช่ไหมคะเราก็กำลังพูดคำแปลของข้อความก่อนหน้านั้นออกไปด้วยมันก็จะเป็นวงจรสีเขียวคือวงจรของความคิดเนี่ยนะคะทับอยู่แบบนี้เสร็จแล้วเมื่อคิดออกแล้วทำไงฮะก็เอาไปพูดออกมาเป็นคำแปลนะคะก็จะเป็นวงจรสีอะไรสีน้ำตาลทับอยู่อย่างนี้เรื่อยๆอย่างต่อเนื่องค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะมองการแปลแบบล่ามพูดพร้อมนะคะเป็นช่วงเวลาก็อาจจะทำได้ค่ะโดยแต่ละคอลัมน์ที่เห็นอยู่บนจอนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะเปรียบได้กับแต่ละช่วงเวลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นช่วงเวลาแต่ละช่วงนั้นมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีระยะเวลาเท่ากันนะคะเดี๋ยวขออธิบายก่อนเล็กน้อยค่ะสมมุติว่านะคะเราเริ่มต้นด้วยการฟังใช่ไหมคะเราก็ฟังข้อความที่สปีกเกอร์นะคะเขาพูดออกมาคราวนี้เราฟังไปจนมันจบข้อความหมายถึงจนข้อความมันลงตัวเราฟังไปจนเราได้ข้อมูลมากพอที่เราจะตีความข้อความนั้นแล้วเนี่ยนะคะเราก็นำข้อความนั้นมาตีความหลังจากที่เราฟังครบความแล้วนะคะก็ในช่วงเวลาที่1นะคะในคอลัมน์ที่1เราฟังอย่างเดียวเสร็จแล้วเราก็เอาข้อความที่เราฟังเรียบร้อยแล้วมาตีความได้ความหมายออกมาแล้วเราก็เอามาพูด
ออกไปเป็นภาษาปลายทางในช่วงเวลาที่3ทุกท่านก็จะเห็นการแบ่งเวลาอย่างชัดเจนนะคะคือช่องที่1นั้นเป็นช่องที่เราฟังช่องที่2นั้นเป็นช่องที่เราคิดช่องที่3นั้นเป็นช่องที่เราพูดนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่มีอยู่แค่นี้สิคะเพราะว่าในขณะที่เรากำลังคิดอยู่ว่าข้อความที่เราฟังไปเมื่อกี้เนี่ยมันคืออะไรนะมันก็มีข้อความใหม่เข้ามาด้วยเพราะว่าสปีกเกอร์เนี่ยเขาไม่หยุดพูดใช่ไหมเพราะฉะนั้นในขณะที่เรากำลังคิดถึงความหมายของข้อความสีเขียวนะคะเราก็กำลังรับฟังข้อความสีส้มและเมื่อในขณะที่เรากำลังพูดความหมายของข้อความสีเขียวออกไปเป็นภาษาปลายทางนะคะเราก็กำลังคิดว่าไอ้ข้อความสีส้มที่เราฟังครบความแล้วเมื่อกี้นี้น่ะมันมีความหมายว่าอย่างไรใช่ไหมคะเสร็จแล้วพอเราคิดออกแล้วเราถึงจะพูดคำแปลของข้อความสีส้มออกไปในช่วงเวลาถัดไปนะคะแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะอย่างเช่นในช่วงเวลาที่3ในขณะที่ท่านกำลังพูดความหมายของข้อความสีเขียวและในขณะที่กำลังคิดว่าข้อความสีส้มเนี่ยจะตีความว่ายังไงดีนะมันมีความหมายว่าอะไรแค่ไหนผู้พูดเขาก็ไม่ได้หยุดพูดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้รับฟังหรือว่าท่านก็จะได้ยินข้อความสีม่วงเข้ามาด้วยซึ่งท่านก็จะเอาไปตีความต่อในช่วงเวลาต่อไปแล้วก็ดำเนินไปแบบนี้เนี่ยนะคะต่อไปเรื่อยๆอย่างที่บอกค่ะเป็นวงจรที่หมุนไปพร้อมกันเป็นวงล้ออย่างน้อย3วงนะคะที่หมุนไปพร้อมกันอย่างต่อเนื่องคือวงล้อของการอันนี้คือการฟังนะคะอันนี้คืออันข้างบนนี้คือการคิดเสร็จแล้วอันนี้ก็คือการพูดเราพูดอะไรคะเราพูดความหมายของข้อความส่วนที่เราคิดเสร็จแล้วเราคิดอะไรคะเราคิดถึงความหมายของสิ่งที่เราได้ฟังมาเมื่อกี้นี้และเราฟังเราเริ่มต้นที่การฟังสิ่งที่ต้นฉบับพูดเพื่อที่จะนำไปคิดในช่วงเวลาหาความหมายในช่วงเวลาต่อไปเมื่อกี้นี้นะคะเราได้ดูเป็น effort model ของ Daniel Gill ใช่ไหมคะเขาบอกว่าจะเรียกว่าสมาธิก็ได้นะจะเรียกว่าทรัพยากรทางสมองก็ได้นะคะจะเรียกว่าสติก็ยังได้เลยนะคะสำหรับบางท่านเนี่ยของเราเนี่ยเรามีสมาธิจำกัดยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นรูปของแก้ว1ใบก็แล้วกันนะคะขออภัยนะคะวาดไม่ค่อยสวยสมมติว่าอันนี้แหละเป็นสมาธิทั้งหมดที่เรามีอยู่ไอเดียก็คือเราจะต้องทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันอย่างเช่นเราจะต้องฟังในเวลาเดียวกันกับที่เราคิดเสร็จแล้วในเวลาเดียวกันเราก็ต้องพูดด้วยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะคะเราจะแบ่งสมาธิแค่ไหนสมมุติว่าสมาธิที่เรามีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะคะคือ100อย่างนี้เป็นต้นเราจะแบ่งเท่าๆกันไหมยกตัวอย่างเช่นเราจะฟังสัก 33% เราจะคิดสัก 33.33% เราจะพูดสัก 33% อย่างนี้หรือเปล่าคะหรือว่าเราจะทำอย่างอื่นดีนะคะเช่นเราอาจจะคิดว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องแบ่งเท่ากันนะถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันเป็นในลักษณะที่ว่าโอ้อันนี้ฟังยากมาก accent เนี่ยแบบเป็น heavy accent มากฟังลำบากเราก็อาจจะแบ่งส่วนนะคะให้กับการฟังเยอะหน่อยยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าต้นฉบับนั้นฟังยากเราก็อาจจะแบ่งให้การฟังสัก 50% ก็ยังได้เลยเสร็จแล้วคิดพูดเนี่ยแบ่งอย่างละ
ไม่รู้30หรือ20อะไรก็แล้วแต่สถานการณ์อย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนสถานการณ์ค่ะเราบอกว่าโอ้มันไม่ได้แบบฟังยากอะไรมากมายนะแต่ว่าไอเดียของเขาเนี่ยมันซับซ้อนคือ accent เนี่ยมันไม่ยากหรอกแต่ว่าไอเดียเนี่ยมันยากเพราะฉะนั้นจะต้องมีส่วนที่เป็นคิดเนี่ยเยอะหน่อยอาจจะฟังลดลงเล็กน้อยยกตัวอย่างเช่นอาจจะฟังสัก30เนาะแล้วก็อาจจะคิดสัก40แล้วก็พูดอีก30อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะตัวเลขเนี่ยมันก็จะเป็นสัดส่วนผกผันกันแบบนี้ค่ะซึ่งเราสามารถที่จะปรับได้ตามสถานการณ์ปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นนะคะมันมักจะเกิดขึ้นจากการที่เราไม่สามารถบริหารจัดการฟังคิดพูดของเราได้ดีพอเนี่ยนะคะ3อย่างนี้ส่วนมากปัญหามันมักจะเกิดจากการที่เราให้ใช้สมาธิหรือว่าให้ความสำคัญกับการฟังมากเกินไปเพราะว่าเราถนัดการฟังหรือเปล่าฮะยกตัวอย่างเช่นพอต้นฉบับเขาพูดมาเนี่ยเราฟังด้วยความตื่นเต้นเราฟังเราพยายามที่จะจับทุกคำที่เขาพูดออกมาเราพยายามที่จะจับรูปประโยคอันนี้มันเป็นคำถามอันนี้มันเป็นคำบอกเล่าเราพยายามที่จะวิเคราะห์ไวยากรณ์ตัวนี้เป็นคุณศัพท์ adjective adverb อะไรก็ว่าไปเนี่ยนะคะอะไรจะเกิดขึ้นคะในสถานการณ์นี้ถ้าเกิดว่าท่านมีเวลาเยอะๆใช่ไหมคะท่านก็สามารถทำไปทีละอย่างได้ยกตัวอย่างเช่นฉันจะฟังก่อนนะทีเดียวฟังให้มันเสร็จทีเดียวฟังเฉยๆเสร็จแล้วพอฟังเสร็จแล้วเดี๋ยวมาในช่วงเวลาต่อไปอีกรอบหนึ่งฉันค่อยเอาไอ้สิ่งที่ฉันฟังเนี่ยมาคิดนะพอฉันคิดเสร็จแล้วฉันก็เดี๋ยวขอเวลาอีกสักพักหนึ่งแล้วค่อยพูดออกไปอย่างนี้เป็นต้นมันก็ได้แหละค่ะถ้าเกิดว่าเวลามันไม่เร่งถึงขนาดนั้นแต่ว่าในการแปลแบบล่ามพูดพร้อมเนี่ยนะคะเราไม่มีเวลาถึงขนาดนั้นเราจะทำอย่างไรดีนะคะก็ปัญหาก็เกิดส่วนมากเนี่ยจากการที่เราฟังมากเกินไปสมมุติเราใช้สมาธิไปกับการฟังและ70%อย่างที่เห็นในรูปอย่างนี้เป็นต้นอะไรจะเกิดขึ้นคะสมาธิที่เหลืออยู่แค่30%ตายละว่าแล้วเราจะแบ่งยังไงดีให้มันเกลี่ยไปสำหรับการคิดแล้วก็ให้มันเกลี่ยไปสำหรับการพูดได้ในกรณีนี้นะคะท่านจะมีปัญหาค่ะคือท่านจะมีปัญหาคิดแล้วแบบคิดยังไม่สมบูรณ์ยังคิดไม่เสร็จเลยค่ะสมาธิหมดแล้วอย่างนี้เป็นต้นและไม่เหลือสมาธิเอาไว้สำหรับการพูดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหลักการอย่างหนึ่งในการแปลแบบล่ามพูดพร้อมนะคะนอกจากจะต้องฟังเก่งพูดได้คล่องอะไรต่างๆเหล่านั้นแล้วการบริหารจัดการภาระทางปัญญาจึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะเราต้องรู้จักเกลี่ยให้มันครอบคลุมให้ได้เกลี่ยสมาธิของเราไปกับการฟังการคิดการพูดให้เราสามารถทำทุกอย่างไปในเวลาเดียวกันได้นะคะอันนี้ก็เป็นข้อคิดที่ฝากเอาไว้ให้ทุกท่านนะคะที่กำลังเริ่มที่จะหัดแปลแบบล่ามพูดพร้อมค่ะ